วัสดีจ้ามื้อนี้กับมาพอกับสาวขอนแก่นผ้ากินคือเก่าจ้ามื้อนี้สาวขอนแก่นผ้ากินก็สิผ้ากินตำเล็บมือนางเด้อจ้าพี่น้องตำเล็บมือนางใส่ปูม่าน้ำจ้ะปูม่าตัวใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้ตำสไตล์สาวขอนแก่นเลยจ้ะใส่ส่วนสุแนวพี่น้องใส่หอดปลากรอบกุ้งแห้งกะก่อนอื่นพี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวขอนแก่นน้ำในเด้อจ้าพร้อมแล้วก็มาลงมือกินกันจ้าพี่น้องคือมีแต่บักพริกจวดจ้ามาแซ่บมานวดน้ำกันเด้อพี่น้องปูมากก็เป็นตัวเมียแล้วกันนี่ไข่ผมใส่กระลังพอดีกินเฮ็ดได้บัดนี้พี่น้องไข่ปูแซ่บมันนวดน้ำกันเลยจ้ามื้อนี้กินเขาแล้วพี่น้องเพื่ออยากกินตำจวดๆย่ำไปจ้ากันเชียงปูพี่น้องเนื้อหวานจ้ะปูมันสดพี่น้องนี่สาวขอนแก่นกับใส่พริกไป50 เม็ดช่วงนั้นพี่น้องตาสว่างแซ่บครับพี่น้องแซ่บทั้งเผ็ดงัวปลาแดก
ซ่บมันนวลน้ำสาวขอนแก่นเลยจ้าน้องมันนี่ก็ห้อนห้อนมันมาตกก็เป็นรถเนาะห้อนครับคนตกกับใครเนี่ยพอได้ซุ่มได้ยินปูพี่น้องปูไข่ปูจ้าหายทั้งกินทั้งหายเด้มไข่หลายพี่น้องจ้ะไข่ปูล้วนๆมันหวานมันแซ่บมันจะไข่ปูพี่น้องไข่หลายห้างเน้นโดยส่วนตัวแล้วสาวขอนแก่นมากินปูตัวเมียจ้ะจ้ะพี่น้องเนื้อมันหวานจะยิงไข่ครับจวดจัดแถวน้ำบัดเอาละจ้ะพี่น้องมื้อนี้จังไหนก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจสาวขอนแก่นมันได้จ้าลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนะจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า